ครับวันนี้พามากินข้าวราดกระเพรานะครับอันนี้นะครับข้าวราดก่อนครับกุ้งครับกินกับปลาหมึกพอเลยครับกินกันเลยหน่อยแบบครับใหญ่ต้องทานด้วยครับต้นบึกครับอย่าง กุ้งครับกุ้งน้ำปลาว้าวครับเบิร์ดแล้วครับเบิร์ดจานนะครับ
ข้าวหวานบนจานทำร้านเกี่ยงนะครับเบิดแล้วเบิดแล้วครับบนจานบนเกี่ยงอยากครับพี่น้องคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับพี่น้องเด้อสวัสดีครับผมลาไปก่อนครับ